วัสดีค่ะสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ NK Live Report ค่ะรายงานสดจากโชว์รูมเบนซ์เคเหมือนเช่นเคยนะคะวันนี้มาพบกับการ์ตูนเบนซ์เคค่ะและเจแปนเบนซ์เคครับเรา2คนมาแนะนำรถเข้าใหม่ประจำวันกันเช่นเคยค่ะและเผิ่แป๊บเดียวนะคะเราก็มีมามากกว่า400 พิโซดแล้วและเราก็ตั้งใจมอบเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆสอดแทรกไปในทุกคลิปแล้วก็ทุกไลฟ์นะคะตูนหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณลูกค้าไม่มากก็น้อยนะคะครับและนับจากทีนี้เป็นต้นไปนะครับมาพบกับ NK Live Report โฉมใหม่ทั้งหมดภาพสวยสดใสนะครับคมชัดยิ่งกว่าเดิมพร้อมเจาะลึกทุกจุดทุกรายละเอียดนะครับรวดเร็วกระชับฉับไวยิ่งกว่าเคยห้ามพลาดกันเลยนะครับและพิเศษสุดๆไปกว่านั้นนับจากนี้เป็นต้นไปเรายังมีบริการใหม่ล่าสุดพิเศษสุดสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดที่ไม่สะดวกเดินทางมาที่โชว์รูมของเรานะคะสามารถแอดไลน์ของเราหรือสแกนผ่าน QR Code ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอตอนนี้เพื่อวิดีโอคอลคุยกับพี่ฝ่ายขายโดยตรงดูรถกันแบบละเอียดทุกจุดเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะและพิเศษสุดยิ่งกว่านั้นเรายังมีบริการใหม่ล่าสุด NK Delivery Service ค่ะส่งรถสไลด์ให้ฟรีถึงหน้าบ้านทุกทิศทั่วไทยภายใน24 ชั่วโมงเรียกได้ว่านอนอยู่บ้านดูไลฟ์ของเราแบบสบายๆก็รอรับรถแบบ Delivery ถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวค่ะเอกสิทธิ์พิเศษเฉพาะที่BenKเท่านั้นห้ามพลาดบริการดีๆแบบนี้เลยนะคะครับและตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่BenKนะครับศูนย์รวมรถเบนซ์มาตรฐานอันดับ1ของไทยโดยเรามีรถเบนซ์สวยๆให้คุณเลือกทุกรุ่นทุกคลาสนะครับมากที่สุดในเมืองไทยกว่า150คันโดยเรามีการจัดเรียงรถออกเป็นหมวดหมู่อย่างสวยงามและชัดเจนเพื่อความสะดวกสบายสูงสุดของลูกค้าทุกท่านเลยนะครับและนอกเหนือจากโชว์รูมBenKของเราค่ะเป็นโชว์รูมที่สวยงามและได้มาตรฐานแล้วนะคะเรายังมีร้านกาแฟC250ค่ะเป็นร้านกาแฟระดับพรีเมียมสวยๆในบรรยากาศสบายๆพร้อมเบเกอรี่ชั้นเลิศนะคะไว้คอยบริการคุณลูกค้าทุกท่านอีกด้วยค่ะและที่พลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่รักการแต่งรถนะครับเรายังมีร้านโปรไดช็อปศูนย์จำหน่ายและนำเข้าอุปกรณ์ตกแต่งสำหรับรถยุโรปและรถยนต์ซุปเปอร์คาร์ชั้นนำระดับโลกมาไว้คอยบริการลูกค้าทุกท่านด้วยครับและข้อสำคัญที่สุดค่ะเรายังมีศูนย์บริการ NK Service Center ศูนย์บริการมาตรฐานขนาดใหญ่กว่า50ช่องซ่อมพร้อมทีมช่างมืออาชีพประสบการณ์สูงไว้คอยดูแลรถของคุณลูกค้าตลอดอายุการใช้งานเลยนะคะเพื่อความมั่นใจสูงสุดสำหรับลูกค้าทุกท่านด้วยค่ะครับและที่ขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับคนรักรถทุกท่านเรายังมีศูนย์เคลือบแก้วอันดับ1ของไทยจาก CTS ไว้คอยบริการลูกค้าทุกท่านเช่นเดียวกันนะครับเรียกได้ว่ามาที่BenKที่เดียวจบครบทุกความต้องการอย่างแท้จริงเลยนะครับทั้งโชว์รูมที่ได้มาตรฐานและบริการหลังการขายที่ดีนะคะและนอกเหนือไปกว่านี้BenKของเรายังมีบริการเสริมต่างๆอีกมากมายด้วยต้องบอกกันว่ามาที่BenKที่เดียวจบครบทุกความต้องการจริงๆด้วยค่ะพี่แป้นใช่แล้วครับและสำหรับรถเข้าใหม่ของเราในวันนี้ค่ะเป็นรถสปอร์ตคูเป้นะคะอยู่ในรุ่น C Class ค่ะใครกำลังหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะกับรถรุ่นนี้เลยนะคะ mercedes-benz C250 Coupe AMG ค่ะมาด้วยสีภายนอกเป็นสีดำ Obsidian Black นะคะภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสปอร์ตสีดำทั้งคันสวยเด่นสะดุดตาเป็นอย่างมากเลยค่ะพี่แป้นใช่แล้วครับเรามองจากเว็บภายแรกนะครับเราก็เห็นด้วยความสวยงามของรถคันนี้นะครับตัวนี้เป็นรหัสตัวถัง W205 นะครับเป็นโฉมปัจจุบันล่าสุดที่จำหน่ายอยู่ในตอนนี้นะครับตัวนี้มาพร้อมกับตัวท็อปของเขานั่นเองครับเป็นตัวกันชนหน้าแบบ AMG เดี๋ยวเรามาดูที่ด้านหน้ากันเลยนะครับใช่แล้วค่ะ C250 Coupe คันนี้นะคะเป็นรถคูเป้ 2+2 ที่นั่งต้องบอกกันว่าสวยงามจริงๆเลยค่ะพี่แป้นใช่แล้วครับเรามาเริ่มจากไฟหน้านะครับไฟหน้าตัวนี้จะเป็นแบบ Intelligent Light System นะครับเราจะเห็นโดยสะดุดตาก็คือเป็นเส้น LED ตรงนี้นะครับตัวนี้มาพร้อมกับตัวท็อปของเขามานะครับจะเป็นกันชนหน้าแบบ AMG และที่สำคัญนะครับตัวนี้กระจังหน้าจะเป็นแบบ Diamond Grille นะครับตัวนี้จะมีเพิ่มความหรูหราและความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นใช่ค่ะต้องบอกกันว่าเห็นด้านหน้าก็สวยแล้วนะคะเดี๋ยวไปดูด้านข้างกันบ้างดีกว่าค่ะในส่วนของด้านข้างคันนี้นะคะมาด้วยล้อขนาดมัลติสโป๊ก19นิ้วค่ะสวยเด่นสะดุดตาเป็นอย่างมากเพิ่มลวดลายในส่วนของตัวซี่ล้อแม็กนะคะทำให้มีมิติระหว่างขับขี่เป็นอย่างมากเลยในส่วนของด้านข้างนะคะรูปทรงตัวรถคันนี้แน่นอนคูเป้หลังคานะคะจะสโลปลาดต่ำลงมาจนถึงด้านท้ายเลยเป็นเอกลักษณ์ของตัวรถสวยงามเป็นอย่างมากเลยนะคะใช่แล้วครับเรียกได้ว่านะครับฉีกกฎการออกแบบมาจากตัว W204 รุ่นตัวเก่ามาอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับผมสวยงามมากๆเลยเดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันบ้างดีกว่าค่ะเรามาต่อที่ด้านท้ายเลยนะครับด้านท้ายตัวนี้ดูกี่ทีก็สวยงามนะครับคันนี้มาพร้อมกับกันชนแบบ AMG ตัวท็อปของเขานั่นเองครับไฟท้ายนี่ครับเป็นไฟท้ายแบบ LED ดีไซน์ใหม่หมดชัดเจนนะครับสวยงามและที่สำคัญนะครับตัวนี้จะมีระบบแฮนด์ฟรีนะครับเราสามารถมีกุญแจที่ตัวเรานะครับเราสามารถเตะเท้าไปตรงนี้นะครับตัวหลังตัวฝาท้ายไฟฟ้าก็จะเปิดขึ้นมานะครับเราสามารถปิดได้ด้วยนะครับผมตรงนี้เรียกได้ว่าเป็นความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับกับ Mercedes-Benz C Class ตัวนี้นะครับผมเหมาะกับคุณผู้หญิงเป็นอย่างมากเลยนะคะสำหรับใครบางคนเขาถือของพลุงพลังมาใช่ไหมพี่แบนใช่แล้วครับไม่ต้องคุยหากุญแจในกระเป๋าเลยก็สามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้เช่นกันและคันนี้นะคะมาด้วยเครื่องยนต์แบบเบนซิน4สูบค่ะ 2,000 ซีซีกับอีก211แรงม้าเลยถือว่าอัตราเร่งก็ดีมากเลยค่ะพี่แป้นและคันนี้ก็ประหยัดน้ำมันมากด้วยเช่นกันนะคะพี่แป้นและที่สำคัญนะครับคันนี้มาพร้อมกับ 9G Tronic นะครับมีเกียร์เป็นระบบ9 สปีดครับผมโหต้อง
ต้องบอกว่าอัตราการทดเกียร์เนี่ยดีมากๆเลยนะคะคันนี้ใช่แล้วครับสำหรับใครที่อยากรับชมรถคันนี้แบบเต็มๆนะคะก็เข้ามาดูได้ที่เบนซ์เคของเราตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยเบนซ์เคดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านเลยนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันบ้างดีกว่าค่ะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันเลยครับภายในห้องผู้โดยสารนะคะถูกออกแบบมาด้วยรูปทรงแบบสปอร์ตค่ะผสมผสานระหว่างดีไซน์เทคโนโลยีอันล้ำสมัยตัดกับตัวทิมตรงกลางนะคะเป็นลายคาร์บอนแคปล่าค่ะเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถเป็นอย่างมากเลยค่ะพี่แป้นความสะดวกสบายนะครับยังไม่หมดเท่านั้นนะครับในขณะที่เราขึ้นมานั่งนะครับตรงนี้จะมีระบบ easy entry นะครับเราสามารถเวลาเราที่ดับเครื่องยนต์นะครับตัวนี้พวงมาลัยกับตัวเบาะนะครับจะสามารถยกขึ้นนะครับเพื่อให้เราเข้าออกได้ง่ายมากยิ่งขึ้นไม่น่าเชื่อว่าเขาจะใส่มาในรถคูเป้นะครับตัวนี้เป็นพวงมาลัยสปอร์ตมัลติฟังก์ชันนะครับเป็นแบบท้ายตัดนะครับผมพร้อมระบบ paddle shift นะครับเครื่องเสียงตัวนี้มาเป็นเครื่องเสียงตัวท็อปนะครับเหมือนอย่างรุ่นพี่อย่าง S Class ของเขานั่นเองครับหรือเครื่องเสียง Burmester นะครับผมมาพร้อมกับลำโพงเซอร์ราวด์นะครับทำให้เราดูอยู่ในรถเนี่ยเราดูเหมือนนั่งอยู่ในโรงหนังนะครับตัวนี้มาพร้อมทิมที่น้องการ์ตูนบอกไปนะครับเป็นทิมรายใหม่นะครับสำหรับรถปี 2017 และเกียร์ต้องเป็นระบบ9 สปีดเท่านั้นนะครับถึงจะมาเป็นแบบคาร์บอนเคปลาตัวนี้นะครับหน้าจอตรงนี้นะครับจะมีตัวระบบเซอร์ราวด์คาเมล่านะครับแสดงกล้องรอบคันของเขานะครับตัวนี้มาพร้อมกับระบบทัชแพดนะครับออปชันไม่หมดเท่านั้นนะครับตัวท็อปของเราก็จะมาพร้อมกับตัวหลังคาแก้วนะครับซึ่งสามารถเปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้านะครับเพิ่มความอรรถรสในการขับขี่นะครับผมดูมีมิติสวยงามมากยิ่งขึ้นเลยครับและที่สำคัญนะครับตัว C-Class ของเรานะครับจะมีระบบรองน่องนะครับบางทีถ้าลูกค้าขับทางไกลอย่างเงี้ยนะครับตัวนี้จะช่วยให้ลดความเมื่อยล้าในการขับขี่นะครับฟีลลิ่งในการขับขี่ของผู้โดยสารนะครับของคนขับนะครับมีความกระชับชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับให้อารมณ์ความสปอร์ตเต็มตัวและคันนี้ได้ข่าวว่าเลขไมล์น้อยมากๆด้วยใช่ไหมคะพี่แปนใช่แล้วครับเดือบไปเห็นเลขไมล์เนี่ยตกใจเลยนะครับว่า549กิโลเองนะครับผมโอ้โหเลขไมล์น้อยขนาดนี้มีแค่รถคันนี้คันเดียวเลยใช่ไหมคะพี่แป้นใช่แล้วครับผมเดี๋ยวเรามาสรุปรถเข้าใหม่ประจำวันในวันนี้กันอีกครั้งนะคะกับ mercedes-benz C-Class ค่ะ C250 Coupe AMG Dynamic Plus คันนี้ค่ะมาด้วยสีภายนอกเป็นสีดำ Obsidian Black นะคะภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสปอร์ตสีดำทั้งคันเลยค่ะเลขไมล์เพียง549กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับกับรถปี 2017 วารันตีเบนซ์ไทยแลนด์ยาวๆถึงปี 2020 กับราคาที่เบนซ์เคตั้งไว้เพียง 3,90,000 บาทเท่านั้นเองนะครับใช้เงินดาวออกรถเพียง 600,000 ก็สามารถเป็นเจ้าของรถยนต์คันนี้ได้แล้วครับสำหรับใครที่รับฟังข้อมูลไม่ทันนะคะสามารถรับชมได้ที่หน้าจอที่กำลังขึ้นอยู่ตอนนี้หรือสามารถแคปเก็บเป็นข้อมูลหรือส่งให้กับใครที่หาสเปคนี้ก็ได้เช่นกันหรือส่งมาสอบถามกันที่ฝ่ายขายของเราก็ได้นะคะที่ไลน์ของเราค่ะแม่นำหน้า Burmester ค่ะครับเรามีสต็อกให้เลือกมากกว่าอีก150 คันนะครับสามารถเข้าเยี่ยมชมได้ที่ www.benk.com ของเราครับและยังไม่หมดเท่านั้นนะครับถ้าลูกค้าท่านใดไม่อยากพลาดอัปเดตรถเข้าใหม่นะครับสามารถกดติดตามหรือ Subscribe ได้ที่ช่องทาง YouTube BenK Channel ของเราครับและช่องทาง Instagram ของ BenK ค่ะห้ามพลาดเลยนะคะนับจากนี้เป็นต้นไปคุณลูกค้าสามารถรับชมไลฟ์ของเราเต็มๆเพิ่มเติมได้1ช่องทางที่ Instagram TV ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะที่อาสาย BenK Official ค่ะใช่แล้วครับและตอนนี้นะคะ BenK ของเรามีรถสวยให้เลือกมากกว่า150คันเรายังมีทีมงานรับซื้อนะคะให้ราคาประเมินสูงที่สุดด้วยใครที่กำลังคิดจะขายรถเบนซ์สวยๆอย่าลืมนึกถึง BenK นะคะติดต่อเจ้าที่ฝ่ายรับซื้อได้ที่เบอร์ 0896437777 ค่ะอย่าลืมนะครับคิดจะซื้อคิดจะขายรถเบนซ์อย่างมั่นใจนึกถึง BenK ทุกครั้งนะครับอย่าลืมนะครับเลือกซื้อรถเบนซ์มือ2ทุกครั้งต้องมีศูนย์บริการหลังการขายเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้การ์ตูนกับพี่แปนต้องขอลาไปก่อนค่ะแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ BenK Live Report รถเร็วกระชับฉับไวส่งตรงถึงคุณวันนี้การ์ตูนกับพี่แปนรายงานสวัสดีค่ะสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามหรือ Subscribe ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของ BenK นะครับ